ฟ้าสางที่ตรังเขตนาวาลงเลมาถึงฝั่งจากไกลแสนไกลสู่เมืองกันตังนามว่าตรังที่งดงามท่านพระยารักษาดานำพาโทมาปรึกษาชื่อยางพาราสู่สยามฝูงพายุนสุดท้ายแหล่งวิวาตายน้ำปะการังสวยงามหาดเจ้าไม้12น้ำตรง46บ้านนาเมืองราชาประทับเพียงกลางใจธรรมรกตท่าเรือยิ่งใหญ่ศิลปินมากมายนั่งลุงโนราย่างที่เมืองคนใจกว้างพระนางเมฆลาแล้วไปเล่แก้วนากาส่วนสมเด็จยากะพังสุรินไปนำตกลงเลเกเรือมันสวยไม่เบื่อเนื้อคำได้ยินเบาจะเสือนมเค้กให้กินถ้ามาเยือนถิ่นมาเที่ยวเมืองตรัง